ผมนิมิตนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการนิมิต No Limit แปลว่าอะไรครับแปลว่านิมิตไร้ขอบเขตนะครับผมก็จะมาพูดสิ่งที่เกี่ยวกับชีวิตของผมนะฮะชีวิตในวัย61แล้วก็ถือว่าสูงวัยแล้วแต่ในสูงวัยเราเนี่ยเราก็จะมีเรื่องอยู่2เรื่องครับเรื่องการลงทุนเพราะเก็บเงินมาตลอดชีวิตนะครับก็คงต้องหาที่ลงทุนที่มันเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็เซฟนะครับแล้วก็เรื่องที่2ก็คือเรื่องสุขภาพเพราะว่าพอสูงวัยขึ้นมานะครับก็อยากจะมีชีวิตอยู่ด้วยมีคุณภาพนะไม่อยากเจ็บป่วยมีนู่นมีนี่เต็มไปหมดเลยผมก็จะคุย2เรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมศึกษามาค่อนข้างเยอะเป็นเรื่องที่ผมต้องทำทุกวันต้องเรียนรู้ทุกวันไหนๆก็ศึกษามาแล้วก็อยากมานำเสนอให้พวกเพื่อนๆฟังดูว่ามันเอาไปใช้ในชีวิตได้บ้างหรือไม่นะครับวันนี้มาเรื่องแรกเลยก็เป็นเรื่องที่ผมพูดมาค่อนข้างนานแล้วนะครับก็ครั้งแรกเนี่ยผมก็ไปทำรายการนะครับกับพี่ป้อมที่ Stock Tomorrow นะครับ5 สิงหาปีที่แล้วนะครับแล้วผมก็เล่าเรื่องราวที่ว่าดอลลาร์เนี่ยมันจะลงเพราะว่ามันพิมพ์แบงก์เป็นแบงก์กงเต็กเลยคือไม่มีทรัพย์สินอยู่ข้างหลังเลยแม่งพิมพ์อย่างเดียวติดหนี้คนทั่วโลกฉะนั้นดอลลาร์มันก็จะลงคราวนี้พอดอลลาร์ลงแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกแล้วก็ผมก็บอกว่าก็แนะนำให้ไปซื้อทองวันนั้นจำได้ผมไปเพิ่งไปดูมาว่าทองวันนั้น$3,400นะครับก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ช่วง2วันนี้มันมีเรื่องราวที่เกิดทำให้หลายๆคนเนี่ยตกใจผมเลยคงต้องมาพูดอีกทีว่าวันนี้ผมมองเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงคืออะไรผมเป็นคนไม่ชอบพูดถึงเรื่องเรียกว่าอะไรshort term market movement short term market movement คือว่าคนทรัมป์จะพูดนู่นพูดนี่คนนั้นทำกัน short term market movement เนี่ยมัน manipulate หรือมันทำให้เกิดเรื่องราวอะไรได้แต่ long term trend หมายถึงว่าเหตุผลว่าสิ่งอะไรจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันยากที่จะเปลี่ยนแปลงได้ฉะนั้นวันนี้เนี่ยทองมันก็มีการตกจากเหวลงมาค่อนข้างเยอะแล้วทุกคนก็เรื่องไงต่อทองหมดหรือยังเกิดอะไรขึ้นแล้วจะทำยังไงดีแล้วก็มาลิงก์ถึงเรื่องหุ้นไทยด้วยซึ่งวันนั้นเนี่ยตอนที่ผมคุยกับพี่ป้อมก็บอกไปว่าหุ้นไทยเหรอฝรั่งเข้าก็ซื้อตามมันฝรั่งออกก็ขายตามมันเพราะว่าของคนไทยแหละซื้อเช้าขายเย็นซื้อเช้าขายเย็นคือไม่เคยเยื่อนซื้อตอนเช้าขายตอนเย็นก็ไม่มีอะไรที่จำให้ตลาดมันเปลี่ยนเทรนด์ได้แต่ฝรั่งมันเข้ามาทีเนี่ยมันจะเข้ามาเป็นเดือนเวลามันขายเนี่ยมันขายมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาเริ่มซื้อใหม่ก็เทรนด์ก็เป็นเหตุผลเดียวกันเหตุผลที่ว่าดอลลาร์อ่อนนะครับอันนี้ก่อนที่จะมาเป็นทำไมผมพูดอย่างนั้นเนี่ยผมก็จะขออธิบายกลับไปลึกๆนิดนึงเพื่อที่จะได้ทุกคนจะได้เข้าใจว่าผมเนี่ยมาสรตะเรื่องพวกนี้ได้อย่างไรก็เริ่มต้นที่ว่าสมัยร.4 ร.5 กลับไปนานเลยนะแต่โทษทีนะตอนนั้นผมยังไม่เกิดนะแต่ก็ศึกษามาก็คือฝรั่งจำได้ไหมมันเนี่ยมายุโรปอย่าเรียกฝรั่งเลยยุโรปเนี่ยมาปล้นทั่วโลกเลยนะปล้นทั่วโลกเสร็จไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสอังกฤษเบลเยียมเยอรมันแม่งมาปล้นทั่วโลกเลยปล้นแล้วก็ทรัพย์สินทั่วโลกเนี่ยไปอยู่กินกันแบบฟุ้งเฟ้อร่ำรวยจนถึงเกิดสงครามโลกพอเกิดสงครามโลกก็อเมริกาตอนนั้นก็เพิ่งจะเกิดขึ้นมาแล้วก็เริ่มที่จะลืมตาปากขาแข็งแล้วพอเกิดสงครามโลกขึ้นมามันก็ระเบิดกันโรงงานเนี่ยระเบิดกันชิบหายวายวอดหมดเลยแต่เงินยังมีไหมเงินมีแต่ว่าโรงงานที่จะผลิตของต่างๆไม่ว่าจะตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวีมันระเบิดหายไปพร้อมกับสงครามไปหมดอเมริกาเนี่ยไม่ได้อยู่ในโซนสงครามตอนนั้นแล้วก็รอจนวินาทีสุดท้ายนะตอนนี้ก็ยังเถียงกันอยู่เลยว่าใครเนี่ยเป็นคนชนะเยอรมันเพราะคนที่บุกเข้าเบอร์ลินได้คนแรกเนี่ยไม่ใช่อเมริกานะเป็นรัสเซียนะตกลงก็คือว่าอเมริกาเนี่ยถนอมตัวแล้วก็ไม่เข้าสงครามจนแบบเกือบจะปลายสงครามแล้วพอมาถึงตอนนั้นก็ชนะสงครามโรงงานตู้เย็นที่อังกฤษมีไหมโรงงานเครื่องซักผ้าที่ฝรั่งเศสไม่มีครับระเบิดหายไปหมดแล้วตกลงใครเป็นคนผลิตล่ะก็อเมริกาครับอเมริกาก็โอ้โหขายของมันตอนนั้นน่ะอเมริกาเหมือนจีนตอนนี้แล้วก็ผลิตขายให้คนที่ยังรวยอยู่เพราะตอนนั้นเมืองไทยปี1994 1995ไฟฟ้ายังไม่มีเลยจะไปซื้ออะไรเงินก็อยู่ที่ยุโรปหมดอเมริกาก็เลยเหมือนจีนตอนนี้ก็เคยผลิตแหลกเลยแล้วก็ขายไปให้ยุโรปแล้วก็ช่วยให้ยุโรปเนี่ยกลับมายืนได้เพื่อที่จะซื้อของกันได้มากขึ้นก็มีมาร์ชัลแพลนขึ้นมาก็คือมาร์ชัลแพลนก็
ช่วยกลับไปเอาเงินไปช่วยลงเพื่อให้คนเนี่ยมันมีตังค์มันจะได้มาซื้อของกูได้เยอะขึ้นซึ่งเหมือนจีนตอนนี้ก็ไปเปิดท่าเรือที่แอฟริกานะครับทวีปแอฟริกาไปเปิดไอ้เมืองเปิดท่าเรือที่อเมริกาใต้เพื่อให้คนพวกนั้นน่ะร่ำรวยขึ้นมาพอร่ำรวยขึ้นมาก็จะได้ซื้อเครื่องซักผ้าตู้เย็นที่จีนผลิตได้เหมือนกันเลยตกลงก็กลับมาที่อเมริกากับยุโรปพอถึงตอนนั้นปุ๊บก็อเมริกาชนะกับยุโรปแล้วก็เป็นตัวเฮียรัสเซียก็รวมเป็น USSR โซเวียตยูเนี่ยนนะแล้วก็ฝั่งอเมริกาก็อยู่กับยุโรปแล้วก็รวมตัวเป็นนาโต้เพื่อที่จะมาต่อสู้กับโซเวียตยูเนี่ยนณวันนั้นเสร็จแล้วอเมริกาก็เพราะเป็นตัวเฮียสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะ settle อะไรกันเนี่ยมันต้องใช้ physical goal ในการ settle ไอ้ trade อะไรกันอเมริกาบอกเฮ้ยไม่ต้องผมเนี่ยพี่ใหญ่ก็เลยไปประชุมกันปี1994กว่าที่ Bretton Woods นะครับ Bretton Woods ที่อเมริกาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะเอาทองคำเนี่ยนะมาผูกติดกับดอลลาร์เลยนะเมื่อไหร่คุณอยากได้ทองคำอ่ะคุณเอาดอลลาร์ไปแลกได้เขาเรียกว่า gold standard นะเพราะสมัยก่อนต้องใช้ gold ในการบอกไม่ต้องแล้วโค้งนะก็ใช้ดอลลาร์เลยในการเทรดตกลงก็ใช้ดอลลาร์เนี่ยซื้อขายของเริ่มจาก Bretton Woods Agreement เริ่มขึ้นมาตอนหลังๆเนี่ยก็ต่างชาติก็จับได้ว่าเฮ้ยแม่งเริ่มจะพิมพ์แบงค์มากกว่าทองที่มันมีเว้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดมาขอทองคืนรัสเซียเอาเรือรบพร้อมด้วยดอลลาร์มาเว้ยแล้วก็บอกว่าขอทองตกลงตอนนั้นก็เลยค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็อ่อนนิกสันก็เลยบอกประชุมบอกว่าปี1997กว่า40ปีแล้ว1997กว่าตอนนั้นเนี่ยอเมริกาก็เริ่มที่จะกินใช้นะครับมากกว่าที่ตัวเองผลิตได้เวลาคนเนี่ยพวกเราทุกคนน่ะเวลาเรากินใช้มากกว่าเราหาเงินหรือผลิตของได้ตกลงเราก็ต้องติดหนี้คนใช่ไหมเพราะกินมากกว่าผลิตตกลงมันถูกจับได้เว้ยก็เลยฉีก Bretton Woods Agreement ทิ้งคือว่าเฮ้ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะเราจะไม่เอาดอลลาร์ช่างหัวแม่งเพราะกูเนี่ยเจ๋งสุดเครดิตกูดีที่สุดเห็นไหมS&P บอกว่าอะไร Triple A Moody บอกว่าอะไร Triple A แปลว่าอะไรความเสี่ยงน้อยสุดคราวนี้เป็นยังไงล่ะแล้วก็ไปบอกไอ้ซาอุตอนนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่ Middle East ก็ล้มกษัตริย์ในหลายๆประเทศใน Middle East ขึ้นมาเสร็จแล้วก็อเมริกาก็เลยไปบอกซาอุซึ่งมีน้ำมันและตัวเองก็บอกต้องการเก็บเอาไว้ใช่ไหมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะปกป้องอยู่นะแต่อยู่ต้องขายน้ำมันเป็นดอลลาร์เท่านั้นโอ้โหมันเลยคราวนี้มันก็เลยเกิดว่าถึงแม้อเมริกาเนี่ยเชื่อเขากินคือไม่ได้ผลิตของแล้วแต่ยังกินเท่าเดิมเว้ยกินใช้เงินเท่าเดิมเลยใช้จ่ายของเท่าเดิมแต่ไม่ได้ผลิตของคือปี1997จำได้ไหมโอ้โหเราต้องของอเมริกาเนี่ยสุดยอดเลย Maytag washing machine อะไรเนี่ยเราต้องซื้อของวันนี้ไม่มีของอะไรในบ้านเราเลยผลิตใน USA เลยนะมีแต่ Hollywood movie แล้วก็ปืนนะแล้วก็มี iPhone บ้างอะไรพวกเนี้ยแต่ที่เหลือเนี่ยเราไม่ได้ซื้อของจีนหมดเลยเราไม่ซื้อของอเมริกาตกลงกลายเป็นว่าอเมริกาเนี่ยตั้งแต่ปี1997เนี่ยใช้เงินเกินตัวมาตลอดติดหนี้ติดสินนะครับถ้าเกิดประเทศไทยทำอย่างนั้นนะแล้วก็ปิ้นเงินออกมาเพื่อที่จะใช้โดยที่ไม่มีทรัพย์สินอยู่ข้างหลังนะแม่งบาทแม่งตกกลายเป็น100 บาทต่อ1 ดอลลาร์แล้วแต่นะครับแต่เพราะว่าวิธีการที่อเมริกาทำเนี่ยฉลาดมากเขาให้ขายน้ำมันเป็นดอลลาร์ตกลงถึงแม้ว่ามูลค่าของดอลลาร์ value เนี่ยมันไม่มีมูลค่าแต่มันมี pricing คือ demand supply พอมี demand supply ปุ๊บก็เกิด pricing คือว่าเฮ้ยฉันจะซื้อน้ำมันต้องไปซื้อดอลลาร์ทั้งที่ดอลลาร์มันไม่มีค่านะแต่ฉันก็ต้องไปซื้อดอลลาร์มาแลกเป็นน้ำมันตกลงมันไม่ใช่อย่างเดียวนะจะไปซื้อทองแดงจะไปซื้อเงินจะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทั้งโลกเลยตอนนั้นเขาเรียกว่าติดความง่ายโดยใช้ระบบ SWIFT ก็คือใช้ดอลลาร์เนี่ยเป็นมาตรฐานในการซื้อของติดก็เลยทำให้ดอลลาร์เนี่ยไม่เหมือนเมืองไทยคือเมืองไทยเราปิ้นเงินออกมาเลยถ้าเกิดเราใช้จ่ายเกินตัวปิ้นกันโอ้โหบาทแม่งบาทอ่อนปุ๊บชิบหายเลยนะดอลลาร์มันทำได้เว้ยเพราะว่ามันเนี่ยเป็นเขาเรียก global currency มันเป็นเงินที่ต้องใช้ในการซื้อของทั่วโลกอันนี้พอมาถึงวันนี้นะแล้วก็ S&P กับ Moody ก็บอกว่ามันเนี่ยเจ๋งสุดในโลกแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราขายของประเทศไทยเรามี trade surplus คือเราขายของได้มากกว่าเราซื้อของเราก็เลยมีดอลลาร์เหลือพอมีดอลลาร์เหลือต
ดอลลาร์มันไม่มีดอกเบี้ยทำไงดีจะไปซื้ออะไรดีเก็บอะไรดีในโครงคลังของชาติที่จะต้องเอามาประคองบาทเพื่อที่จะบอกว่าบาทมันมีคุณค่าเราก็ต้องมีเขาเรียกทรัพย์สินเขาเรียก reserve นะมาไว้ในแบงก์ชาติเราซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนก่อนเนี่ยก็ S&P Moody ก็บอกว่า Triple A แล้วสมมุติว่ามีเวลาเราจะซื้ออะไรเนี่ยมันต้องเรียกว่าเอาเข้าออกได้ง่ายต้องเทรดได้ง่ายๆเมื่อไหร่ฉันจะเปลี่ยนเป็นเงินฉันจะเปลี่ยนเป็นอะไรมันต้องเปลี่ยนง่ายๆก็เลยทุกคนก็เลยซื้อ US Government Bond ซึ่ง Triple A คือความเสี่ยงต่ำมากไม่เจ๊งตกลงก็เลยทุกคนก็เลยรัฐบาลทั่วโลกก็เลยเก็บเงินดอลลาร์ไว้ในคงคลังของประเทศเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานของเงินของตัวเองเพื่อให้บอกว่าเงินตัวเองยังมีค่าอยู่ทุกประเทศก็เลยเก็บเงินดอลลาร์นี่ไว้ดอลลาร์ก็เลยเป็น reserve currency ทุกคนต้องเก็บไว้แล้วทุกคนเวลาจะซื้อน้ำมันก็ต้องเอาพวกเนี้ยมาใช้ในการซื้อน้ำมันซื้อคอปเปอร์เราจะซื้อเยนเนี่ยยังบาทเยนยังไม่ค่อยมีต้องบาทดอลลาร์เยนนะมันไม่ใช่แบบบาทเยนเลยนะต้องบาทดอลลาร์เยนในการซื้อก้อนใหญ่ๆนะฉะนั้นมันก็เลยมาถึงทุกวันนี้อเมริกาก็ฮึกเหิมคือเฮ้ยทุกคนต้องใช้กูก็เลยพิมพ์เงินไม่อั้นเหมือนเดิมหนี้ของอเมริกาก็เลยขึ้นไปตอนเนี้ย120กว่า%ของ GDP แล้วของไทยเรารู้สึก 60-70% เองมั้งญี่ปุ่น200กว่า%คือพวกเนี้ยคือ GDP เนี่ยคือมวลของประเทศใช่ไหมว่าเราผลิตได้เท่าไหร่ใช่ป่ะพอตัวเนี้ยมันก็บอกว่าเรามีศักยภาพในการคืนหนี้มากแค่ไหนตอนนี้เนี่ยโอ้โหไอ้หนี้ของดอลลาร์มันสูงกว่า GDP 120กว่า%ของญี่ปุ่นยิ่ง200กว่า%นี่ของไทยเราโอเคยังโอเคอยู่แต่ถ้าเกิดเราแจกเงินมากเกินไปเดี๋ยวจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะแต่ยังไงก็แล้วแต่คนก็มาจับได้ว่าเฮ้ยมึงเริ่มจะมีหนี้จนดอกเบี้ยมันวิ่งเร็วจนอาจจะทำให้ไม่สามารถคือมันเขาเรียกว่า debt spiral คือต้องปิ้นเงินใหม่มาใช้หนี้เก่านะเพื่อเกิดต้องปิ้นเงินใหม่มาใช้หนี้เก่าเนี่ยเข้าถึงเวลาเตรียมตัวเจ๊งแล้วผมก็เลยตอนนั้นนะปีที่แล้วก็เลยบอกไปว่าเนี่ยมันพิมพ์แบงก์กงเต็กไม่มีเงินหรอกมันไม่มีมูลค่าพิมพ์แบงก์กงเต็กแต่คนก็ยังซื้อมันผมก็เลยบอกว่าเนี่ยแต่ว่าพอเกิดสงครามที่ยูเครนแล้วก็อเมริกาก็ใช้อำนาจของดอลลาร์เนี่ยบอกเฮ้ยมึงมีเงินเก็บเป็นดอลลาร์มึงมี US Treasury อยู่ใช่ไหมกูยึดมึงเลยแล้วก็กูแซงชั่นมึงไม่ให้มึงซื้อขายของเป็นดอลลาร์ได้โอ้โหพอซื้อขายของเป็นดอลลาร์ไม่ได้เนี่ยหลายๆประเทศนะอย่างอะไรคิวบาเงี้ยอย่างเวเนซุเอลาเงี้ยอย่างอิหร่านเนี่ยโอ้ประเทศมันชิบหายเลยนะถ้าเกิดมันซื้อของด้วยดอลลาร์ไม่ได้แล้วใครซื้อของมันแซงชั่นอีกคนไหนไปขายของให้กับพวกนี้เดี๋ยวถูกอเมริกาแบล็คลิสต์ขึ้นมามึงไม่ต้องซื้อขายกับอเมริกาเลยอเมริกามันเป็นคนที่ซื้อของมากมันกินของคนทั่วโลกจนไอ้ทรัมป์บอกว่าพวกคุณเนี่ยมาหลอกต้มแต่ฉันเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดฉะนั้นมึงไม่ขายของกูมึงเจ๊งแน่ๆแต่จีนเห็นแล้วว่าถ้าเกิดจีนตอนแรกมีดอลลาร์เนี่ย Treasury ก็เป็นล้านดอลลาร์นะแต่จีนเห็นภาพว่าเฮ้ยทะเลาะกับอเมริกาเนี่ยมันชักดาบเลยนะมันยึดเงินด้วยตกลงจีนก็เลยขายดอลลาร์ทิ้งแล้วก็มาซื้ออะไรจะมาซื้อยูโรก็ไม่ลิควิดไม่ไหลลื่นเท่ากับดอลลาร์จะไปเข้าเยนเยนก็ไม่ไหลลื่นตกลงเข้าอะไรได้ผลสุดท้ายเนี่ยตัวที่ไหลลื่นที่สุดในโลกนะที่สู้กับดอลลาร์ได้นะมีตัวเดียวทองคำและทองคำเนี่ยมีเรตติ้งไหมเรตติ้งของทองคำก็คือความเสี่ยงต่ำมากความเสี่ยงศูนย์อย่างของคนอื่นเนี่ยต้องเป็นเครดิตนะอเมริกาเป็น Triple A ของไทยเป็น Triple B plus อะไรมีความเสี่ยงนะตกลงแบงก์ชาติอื่นเนี่ยจะเก็บไอ้ตราสารหนี้ของรัฐบาลไทยเนี่ยไม่ได้เสี่ยงสูงไปก็เลยต้องเก็บทองแทนเพราะทองมันเข้าออกเร็วมันfungible ทั่วโลกเอาไปขายที่ไหนก็ได้ทุกคนเห็นคุณค่าของทองก็เลยกลายมาจีนเก็บทองคราวนี้ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาว่า BRIC ขึ้นมาบราซิลรัสเซียอินเดียไชน่าเซาท์แอฟริกาBRIC สร้างขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าเฮ้ยไอ้ SWIFT เนี่ยมันคิดตังค์แพงมากในเวลาโอนเงินถ้าเกิดพวกพี่ๆเคยโอนเงินพี่รู้ว่าโอนเงินไปให้ลูกหลานที่ต่างประเทศโอ้โห SWIFT มันกินแหลกเลยเขาก็เลยบอกว่าแล้วก็ต้องพึ่งพาดอลลาร์พึ่งพาอเมริกาเขาก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยทำไงดีวะไม่ต้องใช้ดอลลาร์นะก็เลยเกิด BRIC ขึ้นมาที่จะซื้อขายแล้วก็กึ่งแลกเปลี่ยนของแต่ใช้เงินของตัวเองได้ก็เลยเกิด BRIC Group ขึ้นมา BRIC Group ตอนนี้ขยายมากของไทยเราก็ตอนนี้ก็อยากจะจอยแต่ทรัมป์บอกคนไหนจอยเดี๋ยวมันจะขึ้นภาษีอีกเราก็เลยยังไม่ได้จอยรู้สึกอินโดเข้าไปแล้วมั้งไงก็แล้วแต่ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคนเนี่ยก็เลยมาขายดอลลาร์ที่เป็นแบงก์กงเต็กแล้วก็เก็บทองในแบงก์ชาติของทั่วโลกเห็นไหมครับเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นบิ๊กเทรนด์คือมันเป็นแนวที่
ระหว่างทางมันจะขึ้นลงไงก็แล้วแต่แนวก็คือว่าดอลลาร์ลงทองขึ้นนะทรัพย์สินอื่นทองขึ้นเพราะดอลลาร์ลงก็กลายเป็นว่าไงสมมุติว่าผมถือดอลลาร์อยู่ดอลลาร์ลงเนี่ยวันที่ผมเอาเลสเซเอาเงิน30 บาทไปแลกดอลลาร์ได้1 ดอลลาร์แต่แล้วบาทแข็งขึ้นมาหรือ25ผมเอาดอลลาร์นั้นมาแลกผมได้เงินน้อยลงไหมจาก30ผมเอาเงินให้แต่ไปแลกดอลลาร์ได้1 ดอลลาร์ตอนขายดอลลาร์มาเป็นบาทผมได้25เพราะบาทมันแข็งขึ้นตกลงผมจะถือทรัพย์สินที่เป็นดอลลาร์ไหมทุกคนก็ทิ้งอะเด็กทุกคนก็ทิ้งทรัพย์สินนะแล้วทิ้งทรัพย์สินนั้นคืออะไรทรัพย์สินนั้นก็คือ US Treasury นะครับแต่ว่าไอ้ทรัมป์เนี่ยแล้วก็เฟดเนี่ยมันก็ช่วยปั๊มเงินเข้าระบบเพราะมันมีความสามารถที่ปั๊มเงินอ่ะปิ้นเงินไม่อั้นใช่ไหมมันก็เลยมันปั๊มเงินเข้าระบบพอปั๊มเงินเข้าระบบแล้วเกิดอะไรขึ้นเงินก็เข้าไปที่แบงก์ก็ปล่อยกู้คนจนไหมตอนนี้คนอเมริกาค่อนข้างจนตั้งแต่โควิดอ่ะไม่ปล่อยกู้คนจนอ่ะแบงก์ได้เงินไปก็ปล่อยกู้คนรวยเอาเงินไปไหนไปเล่นตลาดหุ้นอเมริกาก็ขึ้นทุกคนก็Nvidia มาทุกคนไปเล่นตลาดหุ้นอเมริกาหมดแต่วันนี้ดอลลาร์แอสเซทเริ่มลงแล้วเห็นทุกคนเห็นว่าดอลลาร์เริ่มลงแล้วก็ทองก็เริ่มขึ้นวันนั้นที่ผมพูดไป 3,400 ใช่ไหมก่อนที่มันจะทุบลงมาเนี่ยนะ 5,300 5,400 วันนี้ก็เลยต้องมาพูดกันวันนี้ว่าก่อนเข้าเรื่องทองแล้วเรื่องเงินแล้วกันผมเรื่องตลาดหุ้นก่อนก็กลับมาว่าช่วงหลังๆในตอนดอลลาร์อ่อนมาก็เห็นว่าหุ้นไม่ใช่หุ้นไทยอย่างเดียวนะอย่าดูหุ้นไทยเนี่ยคือขี้ประติ๋วทุกคนเนี่ยต่างชาติว่ามาลงทุนด้วย Morgan Stanley Index Morgan Stanley เนี่ยก็เป็นเบนช์มาร์กว่าสมมุติว่าถ้าเกิดไทยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ Morgan Stanley Index ถ้าเกิดสมมุติว่าผมจำตัวเลขไม่ได้ถ้าเกิดไทยเป็น 10% แล้วกันถ้าเกิดMorgan Stanleyถ้าเกิดผมชอบไทยก็ overweight อาจจะลงทุนไป 12% ถ้า underweight ก็ลง 8% แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือมันเบนช์มาร์กอยู่ที่ Morgan Stanley Index ตรงลงว่าเวลามันมาเนี่ยเงินมันมาเนี่ยมันมาทั้งเอเชียก็จะเห็นเลยว่าทั้งเอเชียขึ้นเราก็อย่าไปดูว่าเฮ้ยไทยเจ๋งแล้วเว้ยเราอย่างงู้นอย่างไม่เลยครับคือเทรนด์เนี่ยมันเป็นยังไงมันก็เหมือนเดิมมันไม่ได้เปลี่ยนด้วยวัน2วันมันเปลี่ยนไม่ได้ไอ้วัน2วันนี้มันเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยก็เลยเกิดขึ้นมาว่าหุ้นไทยก็ขึ้นมาแต่ไปดูหุ้นเอเชียด้วยนะว่าขึ้นหรือเปล่ามันก็เป็นฟันโฟลเข้ามามันก็ขึ้นตกลงก็ผมก็เหมือนเดิมครับผมไม่ค่อยเปลี่ยนแนวคิดหรอกแก่แล้วนะโทษทีครับขอจิบน้ำกาแฟนะครับระหว่างคุยไปด้วยเพราะตอนนี้ยังเช้าอยู่ก็จะเปลี่ยนน้ำไปเรื่อยจะกินเป็นชาไปอะไรเรื่อยๆนะครับแต่ขออนุญาตครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมดอลลาร์มันกลายเป็นเจ้าโลกแล้วก็ทำไมดอลลาร์มันลงนะและทำไมพอดอลลาร์ลงแล้วทองต้องขึ้นนะแล้วก็เงินก็ไหลไปที่อื่นไปที่โอ้โหไหลไปถึงไอ้คริปโตห่วยๆซึ่งไม่มีคุณค่าอะไรเลยยังเข้าคริปโตได้แต่งั้นคนก็เล่นคริปโตเดี๋ยวก็จะมาด่าผมแต่ผมเนี่ยเป็นพวกวอร์เรน บัฟเฟตต์ผมไม่เชื่อในคริปโตเลยผมคิดว่าคริปโตมันเป็นฟุ้งเฟ้อนะฉะนั้นผมก็จะไม่คุยเรื่องคริปโตเพราะผมไม่รู้เรื่องจริงๆอยากจะถามคริปโตก็ไปถามคนอื่นอย่ามาถามผมแต่เรื่องเทรนเรื่องดอลลาร์เรื่องจะเห็นภาพว่านี่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาถึงวันนี้ทรัมป์เข้ามาโอ้โหสร้างคือทาริฟทุกคนเลยคือทรัมป์เนี่ยประเทศอเมริกาเนี่ยกู้เงินเขากินนะคือต้องปิ้นเงินสร้างหนี้แล้วก็มาซื้อของกู้เงินเขากินแล้วมึงจะไปทาริฟคนอื่นเนี่ยตกลงเวลาทาริฟคนอื่นเนี่ยคนอเมริกาเป็นคนจ่ายภาษีทาริฟนะตกลงกลายเป็นว่าของอเมริกาขึ้นคนก็จนลงเสร็จแล้วพอดอลลาร์ลงอีกโดน2เด้งอินเฟลชันมาคนก็ยิ่งมีปัญหาตกลงกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาซึ่งเบนช์มาร์กของหุ้นเขาเรียกว่า PE ใช่ไหม Price Earning Ratio แต่ของประเทศเนี่ยเบนช์มาร์กที่เขาชอบดูกันก็คือเอา Market Cap หารด้วย GDP ของประเทศสมัยก่อนเนี่ยของอเมริกา Market Cap หารด้วย GDP ยังไม่ถึง1เลยวันนี้เนี่ย Market Cap หารด้วย GDP ปาเข้าไป2กว่าคือฟุ้งเฟ้อคือมันไม่เกี่ยวกับ GDP ของประเทศเลยมวลการผลิตของประเทศเนี่ยตลาดหลักทรัพย์มันขึ้นไปมากกว่ามวลผลิตของประเทศไปแล้ว2 เท่ากว่านะคือแม่งเตรียมระเบิดแล้วแต่วันหลังเราค่อยคุยกันเรื่องนี้วันนี้มาผมสร้างเหตุผลว่าทำไมทองต้องขึ้นเนี่ยแล้วก็ไปซื้อทองที่มาเก็บถามว่าไอ้เทรนด์พวกเนี้ยเปลี่ยนหรือยังเชื่อว่าทองเนี่ยขึ้นไปได้ต่อขึ้นไปได้แค่ไหนผมก็คิดว่าน่าจะมันไม่ใช่เป็นแค่ storage of wealth นะมันคือตัวเปลี่ยนแปลงตัวหนึ่งของโลกทำไมผมพูดอย่างนี้